แม้จะมองไม่เห็นสัมผัสไม่ได้แต่พลังงานมหาศาลกำลังแฝงตัวอยู่ในทุกอนูของความว่างเปล่ารอบตัวเรานักฟิสิกส์เรียกมันว่าพลังงานจุดศูนย์หรือ Zero Point Energy ปรากฏการณ์ลึกลับที่ท้าทายความเข้าใจของมนุษย์มาเกือบศตวรรษทฤษฎีควอนตัมกล่าวว่าแม้ในอุณหภูมิต่ำสุดเท่าที่จะเป็นไปได้แม้ในสภาวะสูญญากาศที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเลยพลังงานยังคงหลงเหลืออยู่พลังงานที่อาจจะเป็นกุญแจไขความลับของแรงโน้มถ่วงแม่เหล็กไฟฟ้าหรือแม้แต่โครงสร้างของจักรวาลมนุษย์จะเข้าถึงและควบคุมพลังงานมหัศจรรย์นี้ได้หรือไม่ติดตามได้ใน Zero Point Energy พลังงานมหาศาลในความว่างเปล่าสนับสนุนโดย Fortuner ชุดแต่ง Wide Body และล้ออัลลอยจาก Lenso สไตล์ที่แตกต่างในแบบผู้นำเช่นคุณพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศครบจบในที่เดียวพร้อมทางเลือกสบายๆด้วยการผ่อนรวมกับตัวรถได้โดยไม่ต้องจ่ายเต็มก้อนสะดวกสุดๆไปเลยครับ1. ความลี้ลับของความว่างที่ไม่ว่างในมุมมองของฟิสิกส์ดั้งเดิมความว่างเปล่าคือสิ่งที่ไม่มีอะไรเลยเป็นพื้นที่ปราศจากวัตถุและพลังงานแต่ฟิสิกส์ควอนตัมกลับพลิกความเข้าใจนี้โดยสิ้นเชิงดร.ทอร์สเตน ลุดวิดนักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานใหม่อธิบายว่าเมื่อเราเอาอนุภาคและคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทั้งหมดออกจากบริเวณหนึ่งแม้จะเป็นที่อุณหภูมิ0 องศาสมบูรณ์บริเวณนั้นก็ยังคงเต็มไปด้วยพลังงานและคู่อนุภาคมิติใหม่ของความว่างเปล่านี้เริ่มต้นเมื่อ123ปีก่อนเมื่อนักฟิสิกส์ชาวเยอรมันแม็กซ์ พลังก์เสนอว่าพลังงานนั้นมาในรูปแบบของควอนตาหรือหน่วยพลังงานย่อยที่สุดทฤษฎีนี้นำไปสู่การพัฒนาเลเซอร์และความเข้าใจเกี่ยวกับโลกระดับอะตอมแต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าคือพลังก์พบว่าที่อุณหภูมิ0 องศาเคลวินซึ่งเป็นอุณหภูมิต่ำสุดเท่าที่จะเป็นไปได้และไม่มีพลังงานความร้อนเหลืออยู่เลยแต่พลังงานบางอย่างยังคงหลงเหลืออยู่เรียกว่าพลังงานจุดศูนย์หากมองในระดับลึกลงไปอาจเปรียบพลังงานจุดศูนย์เหมือนทะเลพลังงานที่เราอาศัยอยู่ฟิสิกส์ควอนตัมอธิบายว่าแม้ในสุญญากาศที่ว่างเปล่าที่สุดจะมีอนุภาคจำนวนมหาศาลกำลังเกิดขึ้นและสลายตัวอย่างรวดเร็วเหมือนกำลังเล่นซ่อนหาอนุภาคเหล่านี้มีพลังงานเพียงเล็กน้อยแต่เมื่อรวมกันแล้วกลายเป็นพลังงานจุดศูนย์ที่มีอยู่ทุกคนทุกแห่งในจักรวาล 2. มหัศจรรย์แห่งการค้นพบเส้นทางควอนตัมจุดเริ่มต้นของแนวคิดพลังงานจุดศูนย์ปรากฏขึ้นในทศวรรษที่ 1920 เมื่อนักวิทยาศาสตร์เริ่มต้นทำความเข้าใจกลศาสตร์ควอนตัมพวกเขาตระหนักว่าแม้ที่อุณหภูมิต่ำสุดที่เป็นไปได้ที่เรียกว่า0 องศาสมบูรณ์อาจยังมีพลังงานบางส่วนหลงเหลืออยู่วิวัฒนาการสำคัญของแนวคิดนี้เกิดขึ้นในปี 1911 เมื่อพลังก์นำเสนอสมการที่ 2 ที่รวมพจน์พิเศษไว้นั่นคือเมื่ออุณหภูมิเป็นศูนย์พจน์แรกในสมการจะหายไปแต่ยังมีพลังงานคงเหลือในรูปแบบของพจน์ที่ 2คือค่าคงที่ของพลังงานคูณด้วยความถี่นี่คือจุดกำเนิดของแนวคิดพลังงานจุดศูนย์ซึ่งต่อมาได้รับการพัฒนาโดยพลังก์เองและวอเตอร์เนิร์สในช่วงปี 1911 ถึง 1916ความก้าวหน้าสำคัญเกิดขึ้นในปี 1947 เมื่อวิลลิส แลมป์ทำการทดลองที่ภายหลังเรียกว่าแลมป์ชิปซึ่งแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างละเอียดของอะตอมไฮโดรเจนซึ่งภายหลังพิสูจน์ได้ว่าเกิดจากพลังงานจุดศูนย์แลมป์เองอธิบายว่านี่คือหลักฐานที่แสดงว่าสุญญากาศไม่มีอยู่จริงในปีเดียวกันเฮนดริก คาซิเมียร์เสนอแนวคิดที่ต่อมาเรียกว่าปรากฏการณ์คาซิเมียร์ว่าแผ่นโลหะนำไฟฟ้า2แผ่นที่อยู่ใกล้กันในสุญญากาศจะกีดขวางความยาวคลื่นของพลังงานจุดศูนย์ที่ยาวกว่าระยะห่างระหว่างแผ่นทำให้แรงดันระหว่างแผ่นอ่อนลงและแรงดันภายนอกที่แข็งแรงกว่าจะผลักให้แผ่นเข้าหากันปรากฏการณ์นี้ได้รับการพิสูจน์อย่างแม่นยำโดยโมฮิดินและรอยและเบรซซี่และคณะในปี 1998 และ 2002 ตามลำดับปรากฏการณ์คาซิเมียร์เป็นปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ที่น่าสนใจและมีศักยภาพในการนำไปใช้ในเทคโนโลยีระดับนาโนเช่นการพัฒนาเครื่องจักรขนาดเล็กที่ใช้แรงดึงดูดหรือแรงผลักจากปรากฏการณ์นี้เพื่อควบคุมการเคลื่อนไหวของส่วนประกอบต่างๆในอุปกรณ์ขนาดเล็กนอกจากนี้การควบคุมปรากฏการณ์คาซิเมียร์ยังสามารถนำไปใช้ในการสร้างอุปกรณ์ที่สามารถเปลี่ยนแรงดึงดูดเป็นแรงผลักได้ซึ่งอาจนำไปสู่การสร้างอุปกรณ์เคลื่อนที่
โดยไม่ต้องสัมผัสกับพื้นผิวและโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุปกรณ์ในสาขานาโนเทคโนโลยีและไมโครเทคโนโลยีซึ่งอาจนำไปสู่การสร้างอุปกรณ์ที่มีความสามารถพิเศษและสามารถใช้งานได้ในหลายๆด้านเช่นการสื่อสารการแพทย์และการเดินทางในอวกาศ 3. ทะเลพลังงานแห่งจักรวาลมุมมองใหม่ของแรงพื้นฐานในทฤษฎีกลศาสตร์ควอนตัมพลังงานจุดศูนย์มีบทบาทสำคัญอย่างไม่น่าเชื่อดร. U.W. Massey อธิบายว่าอิเล็กตรอนในวงโคจรของอะตอมไฮโดรเจนแผ่รังสีพลังงานออกไปและในขณะเดียวกันก็ดูดกลืนพลังงานในปริมาณเท่ากันทำให้วงโคจรต่ำสุดของโบว์อิเล็กตรอนอยู่ในสภาวะสมดุลกับอนุภาคพลังงานจุดศูนย์รอบข้างนักวิทยาศาสตร์คำนวณว่าความหนาแน่นของพลังงานจุดศูนย์ในอวกาศสัมพันธ์กับค่าคงที่แรงโน้มถ่วงและ1ในลูกบาศก์นิ้วของอวกาศอาจมีพลังงานถึง10ยกกำลัง120จูลซึ่งเป็นตัวเลขที่มหาศาลเกินจินตนาการหากสามารถนำมาใช้ได้จะเป็นแหล่งพลังงานสะอาดที่ไม่มีวันหมดความเชื่อมโยงที่น่าทึ่งคืออันเดรซาคารอฟนักวิทยาศาสตร์ชาวรัสเซียผู้มีชื่อเสียงได้วิจัยผลกระทบของพลังงานจุดศูนย์ต่อแรงโน้มถ่วงและเสนอในปี 1967 ว่าแรงโน้มถ่วงไม่ใช่แรงพื้นฐานแต่เป็นผลของความผันผวนของพลังงานจุดศูนย์ทำนองเดียวกันอาจกล่าวได้ว่าแรงแม่เหล็กไฟฟ้าและแรงนิวเคลียร์อย่างเข้มก็อาจเชื่อมโยงกับการไหลวนของอนุภาคพลังงานจุดศูนย์เช่นกัน 4. ปรากฏการณ์อัศจรรย์ของฮีเลียมเหลวยวดยิ่งหนึ่งในปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งที่สุดที่อาจเชื่อมโยงกับพลังงานจุดศูนย์คือฮีเลียมซูเปอร์ฟลูอิดเมื่อฮีเลียมถูกทำให้เย็นลงถึงประมาณ 2.19 เคลวินจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันกลายเป็นของเหลวพิเศษที่ไหลได้โดยไม่มีความหนืดสามารถไหลขึ้นผนังภาชนะได้ราวกับท้าทายแรงโน้มถ่วงนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าพลังงานจุดศูนย์อาจจะมีบทบาทสำคัญในการทำให้ฮีเลียมมีคุณสมบัติเหล่านี้เมื่อฮีเลียมเย็นลงถึง 2.7 เคลวินพลังงานจุดศูนย์จะเริ่มสอดคล้องกับรังสีคลื่นไมโครเวฟพื้นหลังจักรวาลซึ่งเป็นพลังงานที่เหลืออยู่ในจักรวาลตั้งแต่สมัยเริ่มแรกการสอดคล้องนี้ทำให้อนุภาคพลังงานจุดศูนย์กระทบกับอะตอมฮีเลียมและทำให้เกิดคุณสมบัติพิเศษของซูเปอร์ฟลูอิดเมื่อฮีเลียมถูกทำให้เย็นลงถึง 2.7 เคลวินเส้นโค้งการกระจายพลังงานของ CMB หรือรังสีคลื่นไมโครเวฟพื้นหลังจักรวาลและพลังงานจุดศูนย์เริ่มสอดคล้องกันและเกิดการสั่นพ้องระหว่างอนุภาคพลังงานจุดศูนย์กับอะตอมฮีเลียมนี่คือจุดเริ่มต้นของแบบจำลอง2ของเหลวที่เสนอโดยแลนดาวซึ่งอธิบายว่าส่วนผสมของอะตอมฮีเลียมประกอบด้วยของเหลวอย่างแรกคืออะตอมฮีเลียมปกติที่มีความหนืดปกติและของเหลวอย่างที่2คืออะตอมฮีเลียมซูเปอร์ฟลูอิดที่มีความหนืดเป็นศูนย์ 5. วิวาทะและการทดสอบความจริงแม้ว่าพลังงานจุดศูนย์จะเป็นที่ยอมรับในทางทฤษฎีแต่การนำไปใช้จริงยังคงเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันในวงการวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์อย่างดร.ลุกวิกบอกว่าถ้าเราสามารถแสดงให้เห็นว่าพลังงานสามารถถูกสร้างจากสุญญากาศได้จริงนั่นจะเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีการทดลองที่พิสูจน์ได้ชัดเจนว่าเราสามารถแปลงพลังงานจุดศูนย์เป็นแรงที่ขับเคลื่อนสิ่งต่างๆได้บางคนอาจจะคิดว่าการใช้พลังงานจุดศูนย์เป็นการสร้างเครื่องยนต์ที่ทำงานด้วยตัวเองตลอดไปแต่นั่นไม่ใช่ความหมายที่ถูกต้องดร.ลุกวิกอธิบายว่าเรากำลังพยายามสร้างเครื่องจักรที่สามารถแปลงพลังงานจุดศูนย์เป็นพลังงานที่ใช้งานได้จริงไม่ใช่เครื่องจักรที่ทำงานโดยไม่ต้องใช้พลังงานใดๆมีการพยายามสร้างอุปกรณ์ที่ใช้พลังงานจุดศูนย์หลายอย่างเช่นอุปกรณ์ของฮันส์โคเลอร์ที่สร้างขึ้นเมื่อเกือบ100 ปีที่แล้วดร.ลุกวิกทำงานกับอุปกรณ์นี้เป็นเวลา20 ปีแต่เครื่องต้นแบบสามารถผลิตพลังงานได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นอุปกรณ์อื่นๆของโคเลอร์สามารถผลิตพลังงานได้มากขึ้นแต่ว่าการสร้างใหม่ไม่ใช่เรื่องง่ายต้องใช้เวลาและทรัพยากรมากขึ้นเพื่อค้นหาหลักการทำงานที่ถูกต้อง 6. อนาคตแห่งพลังงานไม่สิ้นสุดทั่วโลกมีการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อนำพลังงานจุดศูนย์มาใช้นักวิทยาศาสตร์จากองค์การนาซาอย่างฮาโรไวท์กำลังสร้างโครงสร้างขนาดเล็กเพื่อใช้ปรากฏการณ์คาซิเมียร์ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อใช้แผ่นโครงสร้างพิเศษดร.ลุกวิกกล่าวว่ามีหลายโครงการทั่วโลกที่กำลังใช้แนวคิดนี้เพื่อพัฒนาเครื่องจักรที่ใช้งานได้แต่ยังต้องการความพยายามและทรัพยากรมากขึ้นเพื่อปรับปรุงให้ดีขึ้นหากเราสามารถดึงพลังงานจากความว่างเปล่าได้สำเร็จจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในโลกพลังงานเราจะได้แหล่งพลังงานสะอาดที่ไม่มีวันหมดและสามารถเข้าถึงได้ทุกที่
นี่จะช่วยแก้ไขปัญหาวิกฤตพลังงานและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและอาจนำไปสู่การปฏิวัติในการเดินทางในอวกาศโดยสร้างยานอวกาศที่เดินทางได้ไกลโดยไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงมากพลังงานจุดศูนย์อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจโครงสร้างพื้นฐานของจักรวาลการควบคุมพลังงานนี้อาจนำไปสู่การค้นพบใหม่ๆทางวิทยาศาสตร์ที่เปลี่ยนโลกในทางที่เราคาดไม่ถึง